เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจจะไปคนเดียวนี่อ๊อฟเจดอะตามสนใจไปข้างล่างคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยววิ่งดิวะเฮ้ยเชี่ยมึงยืนดีด้วยเฉยครั้งที่แล้วมึงขับรถชนกูขอเอาคืนหน่อยแล้วกันเป็นไรไหมเฮ้ยยันคุณเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะแบบนี้เนี่ยต้องไปฝึกเขียนใหม่แล้วมั้ง งั้นเอามานี่ไหมเดี๋ยวผมเอาไปเผาทิ้งเอาไปเผาเลยเหรอมา ไม่เป็นไรครับจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีมันเนี่ยผมอาจจะโดนแดงทะลุไปแล้วก็ได้นะ แล้วทำไมไม่แอดมิดอะตามที่หมอบอกอะ ผมไม่ชอบโรงพยาบาลดิชอบกลับไปพักที่บ้านมากกว่า พูดยังไงอยู่ที่บ้านแล้วคุณจะพักผู้การดอนน่าจะเรียกคุณไปสอบเร็วๆนี้นะเพราะมันเป็นเบอร์ของคุณ เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมคุยกับผู้ใหญ่เองว่าผมเป็นคนยิงไม่ใช่คุณผมว่าบอกความจริงไปเลยดีกว่าดีไม่ดีนะคุณอาจจะได้ลูกน้องใหม่ที่เก่งกว่าผมก็ได้ผมเชื่อนะที่คุณทำแบบนั้นลงไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเปล่าครับที่ผมทำไปเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของคุณแต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยผมก็พร้อมที่จะยอมรับมันดีกว่าเสียคุณไปนะฉันไม่เคยได้พูดไม่ได้แปล